วัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กไข่ไต้หวันขนาดมินิค่ะเค้กไข่ไต้หวันไม่ใส่สารเสริมรสชาติหอมอร่อยทำง่ายทำทานเองได้ในครอบครัวนะคะปริมาณและอัตราส่วนผสมสามารถกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้ค่ะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราทำการแยกไข่ค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองค่ะแยกไข่ขาวและไข่แดงออกจากกันควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวไข่ค่ะและไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายด้วยค่ะหลังจากแยกไข่แดงและไข่ขาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะขั้นตอนแรกให้นำน้ำมันไปเวฟให้ร้อนค่ะจากนั้นก็นำมาเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะต่อไปให้เราใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและแป้งข้าวโพดรวมกันลงในน้ำมันนะคะสูตรนี้ไม่ใส่สารเสริมนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ผงฟูค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะต่อไปค่ะให้เราใส่นมสดลงไปค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะต่อไปให้เราใส่เกลือค่ะแล้วก็ทยอยใส่ไข่แดงนะคะจำนวน4ฟองจะใส่ครั้งละ2ฟองนะคะเพื่อจะได้คนให้เข้ากันง่ายค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วก็ให้ใส่ไข่แดงส่วนที่เหลือค่ะต่อไปให้ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วให้พักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนนะคะต่อไปเราจะตีไข่ขาวค่ะไข่ขาวที่แยกไว้จำนวน4ฟองตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะหากไม่มีน้ำมะนาวสามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือว่าครีมออฟทาท่าแทนได้ค่ะจากนั้นให้ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะน้ำตาลทราย65กรัมให้เราแบ่งใส่จำนวน3ครั้งนะคะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางค่ะจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดนะคะหลังจากใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วนะคะก็ให้เราตีต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนแล้วก็ตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ก็ใส่ได้แล้วค่ะจากนั้นให้ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะเสร็จแล้วให้เราตักไข่ขาวส่วนหนึ่งนะคะมาผสมในส่วนผสมของไข่แดงค่ะคนส่วนผสมของไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากันพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะก็นำส่วนผสมของไข่แดงนี้เทกลับไปในชามของไข่ขาวค่ะจากนั้นก็คนตะล่อมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากันในขั้นตอนนี้ให้เราทำด้วยความเบามือนะคะหลังจากคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็ให้เรานำไปเทใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้ค่ะวันนี้ใช้เป็นถ้วยพลาสติกแบบหนานะคะสามารถนำเข้าอบได้ค่ะขนาด130 mlแต่ละถ้วยจะใส่ในปริมาณ3/4ของถ้วยค่ะสูตรนี้ได้ทั้งหมด12ถ้วยนะคะเคาะถาดเบาๆ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นให้เทน้ำร้อนลงไปในถาดโดยให้สูงไม่เกินครึ่งเซนนะคะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ110องศานะคะ30นาทีต่อด้วยอุณหภูมิ130องศาอีก30นาทีค่ะจะใช้เป็นไฟบนล่างนะคะโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะหลังจากเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาจากเตาอบค่ะหลังจากนำเค้กออกมาจากเตาอบแล้วนะคะเราจะนำเค้กออกจากพิมพ์ทันทีค่ะ
นำออกไม่ยากนะคะถ้าเขาสุกแล้วเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็คว่ำถ้วยลงนะคะเขาก็จะหลุดออกมาแล้วค่ะจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะเค้กไข่สูตรนี้นะคะสามารถทานโดยไม่ใส่ไส้ก็อร่อยนะคะหอมแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะแต่ถ้าใครอยากทานแบบใส่ไส้ก็สามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเรามาตีวิปครีมสำหรับบีบไส้กันค่ะใช้วิปปิ้งครีมนะคะผสมกับนมข้นหวานแล้วก็ตีให้ตั้งยอดค่ะจากนั้นนำไปใส่ถุงบีบค่ะวันนี้ใช้หัวบีบแบบ 1M ค่ะต่อไปเรามาบีบไส้กันเจาะรูลงไปตรงกลางนะคะทำเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ค่ะแล้วก็บีบไส้ลงไปนะคะจากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามตามชอบก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสูตรเค้กไข่เป็นสูตรที่ต้นทุนน้อยนะคะเพราะว่าใช้วัตถุดิบน้อยมากถ้าใครสนใจที่จะทำขายก็สามารถทำได้เลยนะคะเค้กไข่ไม่ใส่สารเสริมสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ